เห็นรถเก่งเมื่อกี้ไหมฮะเอาตำรวจไป2 คันเลย2 คันเลยโอเคครับก็ขอกราบสวัสดีนะฮะอยู่กับผมมิวัฒน์1962นะฮะสตรีมเกมยูโรคัสซิมูเลเตอร์นะฮะวันนี้ผมก็ได้ไปเจอสกรีนหนึ่งนะฮะในเว็บแอปที่เขาทำสกรีนมาแจกนะฮะผมก็ได้ไม่ได้ทำสิไปดาวน์โหลดสกรีนนี้มานะฮะก็เป็นสกรีนสายรถแคทนะฮะแคทเทอร์มิล่านะฮะนี่ประมาณนี้นะฮะเนาะก็รูปทรงก็สวยดีนะมันเหมือนบริษัทที่กำลังขนย้ายนะขนย้ายปรับเฟรมเด็ดสุดเลยนะนี่คือปรับเฟรมเด็ดสุดเลยนะครับก็งานดีนะผมว่างานโคตรดีเลยนะงานดีสวยจะได้โอเคงานใช้ได้เลยดูกันว่ามันจะรอดไหมถ้าใครชอบก็อย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้ก็อัดคลิปดึกไปหน่อยนะครับเพราะว่าค่อยไปคนดีหมดนะฮะก็ประมาณนี้ต้องหาที่ยูเทิร์นก่อนนะฮะงานในตัวรถนี่ทำมาดีมากเลยนะโอเคยูเทิร์นไม่ได้เลยต้องเดินหน้าไปยูเทิร์นข้างหน้านะฮะ
พ้นไหมน่าจะพ้นแล้วล่ะขออนุญาตปักตั้งค่าพวงมาลัยก่อนนะครับหลอกเครื่องจัดมากในคันนี้เสียงเทอร์โบดูดอากาศนี่ดังแรงมากนะฮะพยายามกินเลนไว้ก่อนนะครับเพราะว่าท้ายตัวข้างหลังเนี่ยอาจจะไปเสียดสีกับที่กันชนได้นะแผนที่ก็แปลกเนาะมา
เดี๋ยวผมจะพูดรายละเอียดให้ฟังนะฮะงานตัวนี้นะฮะก็เป็นงานฝีมือของชาวต่างชาตินะฮะที่ทำโปรแกรมแอปทำสกรีนตัวรถนะฮะทำได้สวยมากนะฮะเป็นสัญลักษณ์ของเบนซ์นะฮะหรือพูดง่ายๆว่ามันไม่ใช่รุ่นของเบนซ์นะฮะรถคันเนี้ยนะครับงานรายละเอียดทุกอย่างนะฮะก็ทำมาออกมาได้ดีมากนะฮะออกมาได้ดีนะฮะส่วนสกรีนลายล้อนะฮะบริสโตนหรือบิชลินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะเส้นยางนะฮะโอเคออกมานะฮะสวยดีนะออกมาทำแบบคล้ายๆเหมือนอะไรอะเนาะถ้าใครได้ดูคลิปผมนะฮะที่ผมเอารถลายสกรีนของแคทนะฮะเอาไปใส่ของสแกนเนียนะฮะสแกนเนียเนี่ยคือผมไม่ได้ทำเองนะฮะคือไปโหลดจากแอปตัวนั้นมานะฮะที่ผมเคยบอกในคลิปนั้นไว้นะครับว่าสกรีนที่ผมได้มายังไงนะฮะเนาะมันมีนี้ด้วยสวยดีโอเคสัญลักษณ์เบนซ์นะฮะโอ้โหมันแจ่มมากเลยทำสกรีนที่สวยนะฮะแอปเขาไม่ใครชนอะคนเราอยู่ดีก็ชนดูครับท่านผู้ชมบอทนี่กวนโอ้ยมากเลยขับชนเฉยเลยก็งานดีนะงานเขาทำผ่านเลยล่ะสวยด้วยกำลังหาแตรสามชาติใส่อยู่นะฮะหน้าปัดก็สวยนะหน้าปัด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 เข็มไม้นะฮะก็เป็นแอนเดอร์ล็อกนะฮะแอนเดอร์ล็อกผสมดิจิตอลนะฮะตรงกลางเป็นหน้าปัดดิจิตอลนะฮะแล้วก็ส่วนตัวแอนเดอร์ล็อกนะฮะเนาะมีวัดแรงดันลมแล้วก็วัดรอบเครื่องนะฮะแล้วก็ความเร็วแล้วก็เกียร์น้ำมันนะฮะเสียงเทอร์โบดูดอากาศเนี่ยดังแรงมากเลยนะรถคันนี้ตีโค้งเผื่อไว้ก่อนนะฮะว่าท้ายเรามันทุกมาเนี่ยมันยาวเกินนะฮะ
ผมจะเหยียบคันเร่งเป็นจังหวะนะครับเพราะว่าถ้าเหยียบค้างไว้เนี่ยคือเราจะเสียการทรงตัวการควบคุมรถนะฮะพยายามรักษาระดับให้ได้อยู่ประมาณ80นะฮะความเร็วอย่าขับเร็วมากก็ไม่ดีนะฮะเพราะว่าจะทำให้เกิดท้ายเบี่ยงได้นะฮะการหักพวงมาลัยคุณอย่าไปหักอะไรมากมายนะฮะเพราะว่าจะทำให้ตัวท้ายนี่สะบัดได้นะฮะโดยเฉพาะ2 เลนเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะฮะกินเลนไปเลยฮะหลุมโคตรเยอะเลยนะฮะ
ตั้งแต่เล่นมานะฮะช่วงแรกๆในเกมนี้ก็มีการอัปเดตบ่อยมากนะฮะแต่ช่วงหลังๆเนี่ยคือมีการอัปเดตล่าช้าไปหน่อยนะฮะเนื่องจากว่าทางเจ้าของค่ายเกมนะฮะผู้สร้างเกมนะฮะแล้วก็ทาง Google Play นะฮะมีปัญหากันนิดหน่อยนะฮะในเกมนี้นะฮะก็เลยแบบไม่ได้อัปเดตอะไรใหม่ๆเข้ามานะฮะเกมเนี้ยก็กำลังรออยู่นะครับตอนนี้ ผมวนดีกว่านี่กำลังขับวนนะฮะว่าถ้าเราขับไปตาม GPS เนี่ยเราจะถูกรถชนได้นะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ5 ทุ่ม 25แล้วนะครับก็ อัดคลิปดึกไปหน่อยนะครับเพราะว่าเพิ่งเลิกงานมาก็ขึ้นรถมารถติดมากนะครับก่อนจะมาถึงเนี่ย
ก็ใช้เวลาไปประมาณ4 ทุ่มเนาะเห็นรถเก่งเมื่อกี้ไหมฮะเอากระบวยไป2 คันเลย2 อันเลยดูมันชนกระบวยรู้สึกว่าด่านนี้ผมไม่เคยเจอนะถนนเส้นนี้ถูกปรับจริงนะเสียตังค์แล้วฮะถูกปรับแล้วนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะฮะถ่ายรูปเพื่อจะไปลงปกนะฮะโอเคทำงานต่อเลยฮะถ้าปรับเฟรมเรทสุดนะฮะรู้สึกว่าภาพนี่สวยขึ้นเยอะเลยนะเหมือนเราไปเล่นใน PC จริงๆเลย
เห็นไหมถ้าเลี้ยวมากท้ายก็เหวี่ยงนะฮะก็ก็สวยไปอีกอย่างนะเนี่ยนะรถมาครับรถมาฝนตกโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะก็มันก็ดึกแล้วเนาะถ้าใครชอบก็อย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงนะฮะก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ
โอเคบายฝนตกแรงมากเลย